คิดว่าหลายๆคนยังเข้าใจผิดคิดว่าถ้ารู้วิธีใช้โปรแกรมแล้วเราจะสามารถตัดต่อวิดีโอออกมาได้ดีหรือเล่าเรื่องได้ดีซึ่งมันไม่ใช่เลยค่ะพื้นฐานสุดๆเลยนะมันมีสูตรค่ะเป็นสูตรกันตายที่กิ๊บว่านักเล่าเรื่องหลายๆคนใช้เดี๋ยววันนี้กิ๊บจะมาเล่าเรื่องสูตรที่ว่าให้ฟังกันเทคนิคการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ในสื่อทุกประเภทเลยมีในโฆษณามีในการตลาดมีในภาพถ่ายมีในหนังมีในนิยายการพูดคุยของเรากับคนอื่นในชีวิตประจำวันก็เป็นการเล่าเรื่องรวมถึงการทำวิดีโอคอนเทนต์แบบนี้ด้วยกิ๊บไม่ใช่แบบว่าวิดีโอเอดิเตอร์โปรอะไรนะทุกคนก็น่าจะพอดูออกกิ๊บก็ทำเป็นแค่นี้แหละเทคนิคที่กิ๊บจะมาแชร์วันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่กิ๊บก็เรียนมาจากคนอื่นอีกทีเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ก่อนอื่นค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้ก่อน Intel Gen 11 Tiger Lake CPU ตัวใหม่ล่าสุดจาก Intel ซึ่งตอนนี้มันเป็น CPU ที่เร็วแรงที่สุดสำหรับโน้ตบุ๊กเบาๆแบบตัวนี้อันนี้เขาส่งมาให้ยืมรีวิวนะแต่ว่าโคตรเบาอ่ะอยากได้เนี่ยดูดิบางมากบางคนอาจจะติดภาพจำว่าพวกโน้ตบุ๊กบางๆเนี่ยมันตัดต่อวิดีโอไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่แรงพอแต่นี่คือ CPU ที่แรงมากมาอยู่ในร่างโน้ตบุ๊กเบาๆที่เราสามารถพกไปไหนก็ได้แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Intel Iris Xe ซึ่งมันจะเป็นการ์ดจอที่ถูกออกแบบมาเพื่อการตัดต่อวิดีโออยู่แล้วเพราะว่ามันจะประมวลสีออกมาได้ค่อนข้างตรงแล้วก็เหมาะกับการเล่นเกมด้วยแต่ที่กิ๊บไม่ได้เล่นเกมนะซึ่งเขาบอกว่ามันแรงขึ้น 200% แรงกว่าการ์ดจอแยกและด้วย CPU กับการ์ดจอระดับนี้เราสามารถทำงานกับไฟล์วิดีโอหนักๆแบบ 8K 60 HDR หรือว่า 4K 12 HDR อะไรอย่างนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันข้อแรกเลยนะคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรคิดว่าการเล่าเรื่องที่เนี่ยมันต้องมีจุดประสงค์ชัดเจนว่าเรามาเล่าอะไรมาเล่าทำไมแล้วคนที่เขาจะมาฟังการเล่าเรื่องของเราเนี่ยเขาได้อะไรกลับไปบ้างมันอาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะอย่ากลัวกันนะคือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเนี่ยจริงๆแล้วคนเขาไม่ค่อยแคร์นะว่าเราคิดอะไรหรือว่าทำอะไรในแต่ละวันของเราฟังอีกทีนะถ้าเกิดว่าเรื่องที่เราเล่ามันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรในชีวิตให้เขาเลยอะทำไมเขาจะต้องอยากมาฟังเราล่ะจริงไหมถ้ามันไม่ให้ประโยชน์อย่างน้อยมันต้องเอนเตอร์เทนมันต้องให้ความบันเทิงอะไรเงี้ยสูตรแรกที่กิ๊บเรียนรู้มาคือเรื่อง 3 act narrative หรือว่า 3 act structure ซึ่งมันเป็นโครงสร้างการเล่าเรื่องในนิยายหรือว่าในหนังก็คือจะแบ่งเป็น3 act act แรกก็คือการแนะนำตัวละครว่าที่นี่ที่ไหนตัวละครเป็นใครเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วพอช่วงปลายแอคหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีแบบ inciting incident หรือว่าเริ่มมีปัญหาเริ่มมีความขัดแย้งเริ่มมีแบบปัญหาอะไรสักอย่างเข้ามาให้ตัวละครเราต้องมานั่งแก้ปัญหานำไปสู่แอคที่2เรียกว่า rising action ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่ตัวละครของเราพยายามจะแก้ปัญหานั้นแล้วถ้าตามสูตรหนังหลายๆเรื่องเนี่ยก็คือเจอปัญหาพยายามแก้ยิ่งแก้แล้วก็ยิ่งแย่ปัญหาก็ใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วก็นำไปสู่แอคสุดท้ายแอคที่3ซึ่งก็คือเรียกว่าอะไร resolution ซึ่งในแอค3เนี่ยมันจะถึงจุด climax ของเรื่องก็คือจุดที่แบบใช้คำว่าอะไรclimax แหละจุดที่แบบผู้ร้ายกับคนดีมาแบบไฟกันเป็น epic battle อะไรอย่างนี้พอจบ climax ตรงนั้นปั๊บทุกอย่างก็จะเหมือนค่อยๆดรอปลงมาทิ้งท้ายด้วยข้อคิดด้วยบทเรียนอะไรว่าไปก็คือจบเรื่องเชื่อไหมว่ามันเอามาทำในวิดีโอคอนเทนต์แบบที่เราทำกันได้นะบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Casey Neistat เขาเป็นคนที่ถ่าย daily vlog หรือว่าถ่ายชีวิตประจำวันตัวเองทุกวันแต่ว่าเขาไม่ได้แค่ถ่ายเรื่อยๆแบบวันนี้ฉันมาทำนู่นนี่ทำนั่นแล้วฉันวันนี้ฉันนู่นนี่นั่นไม่ใช่เขาพูดเองกับปากเลยว่าเขาเอาเรื่อง 3 act structure นี่แหละไปใช้ในบล็อกของเขา And every good story follows this rule. That is the rule of a 3-act narrative. ถ้าใครติดตามบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวเนี่ยลองไปสังเกตดูเขาจะเล่าเรื่องลำดับอะไรคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่า 3 act structure เนี่ยคิดว่ามันก็แอบยากเหมือนกันนะกิ๊บเองยังไม่เคยใช้เลยก็เลยมีอีกสูตรนึงค่ะที่ง่ายขึ้นมาหน่อยเรียกว่า curiosity gap ถ้าลองไปเสิร์ชคำว่า curiosity gap เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเทคนิคการตลาดในโลกออนไลน์สมัยนี้ก็คือการทำให้คนดูแบบสงสัยอะไรสักอย่างขึ้นมาตัวอย่าง curiosity gap แบบง่ายๆนะก็คือการที่มีเพื่อนคนนึงมาบอกเราว่าเฮ้ยเนี่ยมีเรื่องนึงที่แบบแซ่บมากเลยพอเราได้ยินอย่างนี้แล้วก็จะอยากรู้กว่าเดิมแล้วว่าไหนมันเรื่องอะไรไหนว่ามาสิเพราะงั้นช่วงสัก10 วิแรกของคลิปกิ๊บหลายๆคลิปเนี่ยถ้าไม่เปิดด้วยคำถามก็จะเปิดด้วยผลลัพธ์และทำให้คนสงสัยว่าไอ้ผลลัพธ์นี้มันมาได้ยังไงหรือคำถามที่กิ๊บถามเนี่ยมันกิ๊บจะตอบว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วในคลิปเนี่ยกิ๊บก็แบ่งสตรัคเจอร์เป็น3ส่วนเหมือนกันก็คือเป็นอินโทรเป็นเนื้อหาแล้วก็เป็นสรุปแต่ทีเนี้ยถ้าคลิปมันยาวแบบ
5 นาทีแล้วเราเกริ่น introduction ไปประมาณแบบ3 นาทีเงี้ยมันก็เยอะไปไงส่วนตัวกิ๊บตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro แล้วก็กิ๊บก็จะเหมือนไฮไลท์สีไว้ว่า introduction เป็นสีนี้นะ body เป็นสีนี้สรุปเป็นสีนี้แล้วดูว่าสัดส่วนมันเป็นยังไงมันจะมีการแบบโยกย้ายฟุตเทจตลอดเวลาเพราะงั้นถ้าของไม่แรงเนี่ยเหนื่อยวันนี้ยังไม่ได้มาพูดถึงเรื่องพวกแบบ color grading หรือว่าการใส่เพลงใส่เสียง2 หัวข้อนี้โดนขอมาเยอะมากๆซึ่งกิ๊บก็ไม่คิดว่ากิ๊บจะเป็นคนที่ดีที่สุดนะที่จะมาสอนเรื่องนี้แต่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันขอบคุณทาง Intel นะคะที่ส่งตัว CPU นี้มาให้ลองถ้าใครกำลังหาโน้ตบุ๊กแบบบางๆเบาๆที่สเปคแรงสามารถเอาไปตัดต่อวิดีโอดีๆได้เนี่ยลองไปเลือกซื้อกันได้ที่ร้าน Banana นะคะวันนี้มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า